ครับวิทยาศาสตร์ ต้องใช่การเลี้ยงกุ้งต้องเป็นวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับที่เราใช้เซนส์เราเก๋าเราเลี้ยงมา30 กว่าปีแล้วอะเราคิดว่าใช่มันจริงมันไม่ใช่เราใช้สายตามองไม่ได้นะครับเพราะมันขัดต่อหลักวิทยาศาสตร์นะครับเราคิดว่าเราเลี้ยงกุ้งมานานเก๋าพูดง่ายๆนะครับคิดว่าโอ้แค่นี้พอแล้วนะออกซิเจนไม่จำเป็นต้องตีมากนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะออกซิเจนในน้ำเนี่ยมันจะปรับตัวตามอุณหภูมิความร้อนแล้วก็ pH ด้วยนะครับว่ามันจะลดลงแล้วก็ความหนาแน่นจากการที่เอาไปใช้ถ้าสีน้ำเข้มกลางวันออกซิเจนอาจจะสูงแต่พอตอนเย็นเนี่ยออกซิเจนมันจะตกเพราะว่าแล้วยิ่งกลางคืนพวกสัตว์มีสิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ยมันจะดูดเอาไปใช้เยอะมากแล้วออกตกโดยที่เราไม่รู้ตัวฉะนั้นจะทำให้กุ้งร่วงกุ้งไม่ถึงกับลอยนะถ้าลอยเนี่ยแปลว่ามันต่ำคุณภาพน้ำต่ำมากแล้วแต่กุ้งที่อ่อนแอโดยแค่ pH แค่ออกซิเจนมันตกมันจะทำให้มันอ่อนแอและทำให้เชื้อโรคเข้าไปสู่ตับได้ง่ายขึ้นฉะนั้นกุ้งก็จะเจ็บป่วยแล้วก็จะค่อยๆร่วงออกปลายท่อการที่มีกุ้งร่วงออกปลายท่อก็คือกุ้งที่อ่อนแอนั่นเองนะครับถ้ากุ้งที่สมบูรณ์ไม่มีออกเลยไม่ออกครับกุ้งปกติก็คือเราตรวจจากตับตรวจจากกล้ามเนื้อโครงสร้างลำไส้ทุกอย่างเนี่ยมันจะเพอร์เฟกต์ไปหมดจะสมบูรณ์กุ้งมันจะสมบูรณ์ 100% หมดบ่อนี้64 วันกุ้งระดับ5 ตันต่อไร่เนี่ยเมื่อวานคืนนี้74 ตัวปลาเช่นออกไป3 ตันนะครับตอนนี้กุ้งยังเหลืออยู่สัก2 ตันครึ่งนะครับบ่อที่ไร่เศษนิดๆนะครับก็ถือว่าแน่นเราปล่อยระดับ 400,000 ตัวต่อไร่นะครับบ่อนี้ปล่อยไป 400,000 ตัวต่อไร่อัตรารอดก็ถือว่าโอเคเลยระดับ 90% ได้นะครับก็เดี๋ยวไปยุกยอดูโอเคครับออกเพราะว่ากุ้งมันบางแล้วครับตอนนี้มีกุ้งอยู่ในบ่อเหลือประมาณสัก2 ตันครึ่งตอนไม่พาเช่นเท่าไหร่นะพี่5 หรือ 6เท่านั้นแหละไม่เกิน5 กว่า 5.7 5.8พอตกเย็นก็ร่วงวูบลงมาเลยจะเหลือที่ประมาณ4 กว่าถ้าเผลอก็ทีเหลือ37 3.8เราก็ต้องมาใช้เคมีช่วยเร่งเครื่องช่วยมันแต่ว่าอย่างน้อยสุดเรารู้ว่ามันตกพอตกเราก็แก้ไขมันก็ไม่ได้ยากเกินไปแต่ถ้าเราไม่รู้คิดว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าออกซิเจนพอหรือไม่นะครับแล้วก็มันจะไปสร้างความเสียหายกุ้งจะร่วงแต่นี่รอบที่เราเลี้ยงที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีกุ้งร่วงเลยไม่มีกุ้งออกปลายท่อเลยเพราะว่าออกซิเจนอยู่ในระดับที่แข็งแรงเหมาะสมแล้วก็เชื้อแบคทีเรียก็ไม่กวนนะครับมีในตับเนี่ยแทบจะไม่มีเชื้อโรคเลยกุ้งมันสามารถคอนโทรลได้เพราะว่ามันแข็งแรงทนทานในน้ำเองก็ออกซิเจนเพียงพอก็เชื้อก็น้อยมากตอนนั้นดีโอเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่พี่ดีโอเปอร์เซ็นต์ปกติแล้วเราจะไม่ให้ต่ำกว่า80แต่พอช่วงที่กุ้งแน่นมากๆระดับยู5 ตันต่อไร่เนี่ยมันจะเหลือ65ดังนั้นเราก็ต้องไล่ขึ้นมาให้อยู่ในระดับ70 กว่าอะไรก็ยังดีนะครับโลกแปรปรวนคือทำให้สิ่งเหมือนกับ30 ปีที่แล้วกับวันเนี้ยมันแตกต่างกันเยอะนะครับคือสภาวะโลกร้อนเนี่ยมีผลมากเลยซึ่งเราต้องมีความเข้าใจว่าช่วงอากาศที่ร้อนออกซิเจนจะละลายน้ำได้น้อยมันจะหมดเร็วมากเหมือนกับน้ำที่เราไปต้มในน้ำเราเห็นเดือดเป็นฟองเต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วไม่มีออกซิเจนเพราะออกซิเจนได้เหลือไปหมดแล้วการเลี้ยงกุ้งในปัจจุบันนี้เหมือนกันตกตอนเย็นเนี่ยออกซิเจนจะต่ำลงมามากนะครับมันฤดูที่มีแดดจัดเนี่ย6 โมงเย็นนี่ออกซิเจนตกแล้วก็ตกมากด้วยนะครับจาก6เนี่ยวิ่งเผลอแป๊บเดียวลงมาเหลือ3เลยระยะเวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะมันสามารถลดลงมาเหลือ3 กว่าซึ่งเหลือ3 กว่าไม่ได้ทำให้กุ้งลอยถ้าในกรณีที่เราไม่มีเครื่องวัดเราก็มองแต่เครื่องตีน้ำบ่อไร่หนึ่งของผมเนี่ยช่วงที่ออกตกทำให้ผมตกกระจายเนี่ยว่าผมตีน้ำถึง8 เครื่องออกซิเจนลงมาเหลือ3 กว่าโดยจริงๆแล้วถ้าโดยทั่วไปไม่จริงๆเลยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราเห็นว่าตีน้ำ8 เครื่องเนี่ยมันเพียงพอมันล้นแล้วแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ครับมาดูที่ออกซิเจนมันทำไมมันเหลือ3 กว่าล่ะกุ้งมันไม่ลอยหรอกเราก็ไม่รู้ด้วยว่ากุ้งจะมีอาการอะไรเพราะกุ้งมันถือว่าปกติแต่ออกซิเจนมันต่ำทำให้โครงสร้างของกุ้งเนี่ย
มันจะเริ่มอ่อนแอมันไม่ได้ลอยนะมันไม่ได้แสดงอาการให้คุณเห็นนะแต่มันอ่อนแอแล้วทำให้เชื้อโรคเนี่ยที่ในบ่อเนี่ยซึ่งน้ำทุกหยดมีเชื้อโรคทั้งนั้นน่ะมากหรือน้อย ก็ในเมื่อเราอ่อนแอมันก็เข้าได้ถ้ามันเข้าได้เนี่ยมันทำให้กุ้งเราการเลี้ยงเนี่ยมันจะเริ่มอ่อนแอลงแล้วก็จะไปสู่จุดหมายก็คือมันจะไปออกปลายท่อนะครับแต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่ต้นทางมันตกลงมาเหลือ3แล้วเนี่ยเราก็ต้องการแก้ไขในการเพิ่มออกซิเจนลงไปในน้ำด้วยวิธีการได้ทั้งเพิ่มเครื่องจักรเร่งเครื่องให้ตีขึ้นเร่งเครื่องให้แรงขึ้นนะเปิดเครื่องตีน้ำมากขึ้นให้พูดง่ายทำไงให้ออกซิเจนมันเพิ่มขึ้นเนี่ยจะใช้เคมีลงไปช่วยก็ได้นะครับแล้วเราก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าจุลินทรีย์เราใส่ไปเมื่อไหร่มันบูมหรือเปล่าเราต้องมองไปถึงตรงนั้นด้วยถ้าจุลินทรีย์บูมเราก็ต้องหาวิธีการจัดการเราอย่าไปเสียดายเชื้อจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปถ้าได้ก็เติมใหม่ได้แต่ตอนเนี้ยมันออกฤทธิ์ในทางไม่ดีจุลินทรีย์มีทั้งบวกและมีคุณทั้งโทษคุณก็คือมันช่วยรักษากุ้งได้ทำความสะอาดบ่อได้รักษาสิ่งแวดล้อมได้แต่ถ้ามันมีมากเกินไปมันก็ก่อเรื่องฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมเขาให้ได้ควบคุมได้ก็โดยใช้สารเคมีตัวที่ให้เกิดประโยชน์ได้ทั้งฟอกเหงือกฟอกตัวทำความสะอาดพื้นก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับตัวนี้ก็คือมันมีปัจจัยมากมายหลายๆอย่างเราเลยต้องเลี้ยงกุ้งให้เป็นวิทยาศาสตร์ถูกต้องครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้แล้วก็หลักการง่ายๆนี่ผมใช้ทำให้มันเหมือนกับธรรมชาติคือมนุษย์สัตว์เหมือนกันต้องมีความเป็นอยู่ปัจจัย4เหมือนกันเลยทุกอย่างครับแล้ววิธีการรักษาเราก็นึกถึงหมอเลยเวลาเราไปโรงพยาบาลหมอเรารักษาเรายังไงเราก็เอากลับมาใช้กับกุ้งอย่างนั้นดูแลสุขภาพยังไงก็ดูแลมันอย่างนั้นนะครับก็โอเคครับถ้า FCR เป็นไงบ้างพี่เอาไว้ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสไตล์ประมาณนี้เทียบกับเมื่อสัก10-20 ปีแล้วคนละเรื่องนะครับแต่ก่อนเนี้ย FCR ผมจะไปอยู่ที่ 1.4 1.5 นะแต่ตอนเนี้ยเหลือ1แล้ว1 ต่อ 1นะครับเหลือยิ่งรอบเนี้ยเหลือไม่ถึง1ประมาณ 0.9 กว่าครับมันเพราะว่ามันเห็นผลมาตอบโจทย์ได้ชัดคือกุ้งมันจะไม่วอกแวกเลยมันจะมาม้วนเดียวดีตลอดไม่มีการสะดุดสมัยก่อนยังเผลอมีรอยใช่ไหมลอยด้วยเรื่องอะไรก็ว่าเครื่องตีน้ำขนาดนี้กุ้งลอยได้ไงใช่ไหมแล้วมันก็คือกราฟมันจะไม่นิ่งคือมันไม่ขึ้นในแนวทะยานขึ้นมันจะขึ้นลงกุ้งมาดีหัวทิ่มลงสักนิดนึงขึ้นไปดีมันลงไปอีกแล้วดิมันเริ่มออกลักษณะอย่างนี้ครับเล่นกุ้งมันเราเดินผ่านก็พอแล้ววันหนึ่งก็เดินผ่านบ่อแล้วก็เราจะรู้ทันทีเลยเราจะมีเซนส์เลยว่าบ่อนี้ไปได้กับบ่อนี้ไปไม่ได้พอเดินผ่านเสร็จไปบอกเราเลยไปเตรียมน้ำแข็งเลยไปเตรียมได้เลยเพราะเรารู้แล้วปัญหาอะไรจะเกิดเราแค่ชำเลืองปั๊บเนี่ยเราคิดว่ารู้สีน้ำแบบนี้โอเคไหมสีน้ำเนี่ยสีน้ำมันจะบอกเลยอันนี้สีน้ำแบบนี้มันโป่งแล้วโล่งอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ทึบเรารู้ว่าตะกอนมันมากแล้วก็ความขุ่นใสระดับไหนไม่ต้องวัดแต่เราก็รู้เราคิดว่าเรารู้เราคิดว่ารู้ก็เรารู้ความขุ่นใสจริงแต่เราไม่ได้คิดถึงไอ้แมสมวลตะกอนใช่ไหมมวลตะกอนมันต้องใช้เครื่องมือเป็นตัววัดสายตาวัดไม่ได้เราวัดได้แค่ความขุ่น30 เซน40 เซน50 เซนอย่างเงี้ยอันนี้เรารู้นะแล้วเครื่องมือที่จะให้ละเอียดลึกลงไปอีกอันหนึ่งแล้วขณะเดียวกันน่ะ pH ในรอบวันเนี่ยอย่างกลางวันตอนนี้ pH อยู่เท่าไหร่จริงๆแล้วเราควรจะรู้มันฉะนั้นถึงได้บอกว่ามันต้องรู้เรียลไทม์เพราะว่าแค่เราคิดถึงบ่อกุ้งบ่อไหนแต่ละบ่อแล้วคนที่มีมากบ่อมันยังไม่รู้เรื่องเลยมันเต็มสมองไม่หมดแต่ถ้ามันเปิดขึ้นมาปุ๊บอ่านโปรแกรมเสร็จเราจะรู้ทันทีว่าเฮ้ยไปดูกุ้งบ่อนู้นนะของมึง pH ต่ำนะนี่เวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่ pH มันจะอยู่อย่างนี้นะเราก็จะสามารถสั่งลูกน้องได้แต่ดีวิทยุมาบอกมันได้เลยว่าเฮ้ย pH มึงมีปัญหาแล้วไปตรวจสอบนี่กี่วันนั้นนี่วันนี้65 วันแล้วเมื่อวานที่แผ่นเท่าไหร่ครับเขาใหญ่สุดว่าจะเต็มที่เลยนะก็ไปเลยเพราะกำไรทุนขึ้นหมดแล้วได้ทุนมาหมดแล้วทุนหมดแล้วที่เหลือก็คือเล่นกำไรไปเลยแล้วกำไรก็จะอยู่ในบ่อนี้ทั้งหมดที่อยู่ในบ่อนี้ตอนนี้ก็ถือว่ากำไรแล้วถ้ากับบ่อนี้ตอนนี้มีกำไรอยู่ประมาณเกือบ300,000แล้วแต่ทำยังไงให้มันได้สัก700,000 700,000 800,000ในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าไปถึงล้านได้ก็ให้มันไปเพราะถ้าไปทำหน้าใหญ่ไม่ใช่อย่าหัวเราะนะมันเป็นเรื่องที่ทำได้เพราะอะไรรู้ไหมทั้งไซส์กับราคา
น้ำหนักมันจะเป็นตัวคูณกันมันกลายเป็นดับเบิล ถูกต้อง ยิ่งใหญ่มันยิ่งมีราคา แล้วตัวคำว่าใหญ่มันก็ตามมาด้วยน้ำหนักนะครับตัว ถูกต้อง ใช่คือถ้าเราเข้าใจในโจทย์ตรงเนี้ยเราก็พามันไปได้ตลอด และในเมื่อคุณมีวิธีการเลี้ยงที่สามารถเลี้ยงให้กุ้งแก่ไปด้วยกันกับเราเนี่ยเราก็แก่มันก็ให้มันแก่ไปกับเราโดยที่ว่ามันไม่มาบังคับแล้วว่าเฮ้ยต้องจับแล้วเว้ยกุ้งตายอะไรลักษณะเนี้ยถ้าเราโจทย์ถึงตรงนั้นได้แล้ว เราก็จะเลี้ยงกุ้งได้ง่ายแล้วก็ไม่เครียดมาก เรียกว่ามีความสุข ก็โอเคนะถ้าใช้ตัวที่ผมถือว่าผมมีความสุขนอนหลับ นอนหลับ ผมนอนหลับนะครับพอเราตื่นมาตอนกลางคืนเราก็แค่กดปุ่มดูออกซิเจนเพียงพอpH ดีออกซิเจนดีแล้วก็หลับต่อได้ไม่ใช่ตื่นมาเป็นตัวแดง เป็นสีแดงขึ้นมาปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเครื่องจักรมีปัญหาดังนั้นเราก็จะกดปุ่มดูกล้องทันทีว่าตอนเนี้ยใบพัดตีน้ำของเราทำงานทุกชุดไหมย้อยขาดตรงไหนลูกน้องอยู่ตรงไหนในฟาร์มเราสามารถคอนโทรลเรียกตามกลับมาได้นะเราสามารถเรียกใช้เสียงตามมันทั้งฟาร์มได้ว่ามันอยู่ตรงไหนให้มาดูบ่อนี้ว่ามันเกิดปัญหาอะไร แต่เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ในระดับหนึ่งตั้งต้นๆแล้วเรื่องพลังงานเนี่ยถ้ากุ้งเราไม่ปริมาณไม่หนาแน่นเกินเราคอนโทรลได้ในระดับหนึ่งเราก็จะดูจากออกซิเจนที่กราฟมันเป็นตัวกำหนดเพราะเราตั้งว่าอย่าให้ต่ำกว่า5ถ้า5เตือนมานะแต่ถ้ามันเลย5ขึ้นไปแล้วถ้ามันเป็นตอนกลางวันเนี่ยมันจะขึ้นไป6 7แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งเครื่องตีน้ำลดได้เราก็ลดแล้วก็เอาเฉพาะให้มวลของน้ำเดินเข้าสู่ระบบของมันเพียงแต่น้ำอย่าให้หยุดเดินเพราะว่าตะกอนทุกอย่างจะต้องไปอยู่ในหลุมเพราะว่าเราจะต้องเอาของเสียไปไว้ในหลุมเพื่อเราจะได้เดินออกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดพลังงานลงไปได้นะครับนอกจากว่ามันมีผลดีตรงที่ว่าประหยัดแล้วก็ป้องกันอันตรายให้เราได้นะครับไม่ใช่เราประหยัดโดยที่ไม่สุ่ม4สุ่ม5ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันลอยเอาแจ้งเตือนเนี่ยแจ้งเตือน นี่ตั้งค่าใช้จ่ายยังไงครับ อันนี้5ต่ำสุด 4.5 ครับอันนี้ยังอยู่ถ้า5นี่อยู่ในสีเขียวนะครับถ้า 4.5นี่อยู่ในสีเหลืองถ้าต่ำกว่า 4.5 มันจะเป็นสีแดงแล้วครับคือเราถ้า 4.5 เนี่ยเรายังอนุโลมให้ได้นะเราก็หาทางแก้ไขเอานะครับแต่ถ้าอยู่5เราก็โอเคเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าอยู่ในเขตสีแดงมันก็ไม่ปกติเราต้องนั่งเฉยไม่ได้ครับ นั่งเฉยไม่ได้ นั่งเฉยไม่ได้ลูกน้องจะรู้ทันทีเลยว่าอยู่ในเขตสีแดงเขาก็ต้องหาทางวิธีจัดการไปเร่งเครื่องแล้วก็ดูที่ pH ต่ำมาก pH ต่ำมันก็ใส่ปูนก่อนถ้าใส่ปูนเสร็จแล้วก็ไปเอาออกซิเจนผงมาเล่นนะครับแต่เราก็ต้องไปมองว่าสีน้ำเข้มไปไหมถ้าสีน้ำเข้มไปกลางคืนก็ลงไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ควบคุมลงไปทำให้น้ำมันจางลงนะครับแล้วก็มีการถ่ายเทตะกอนให้มากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะใช้น้ำเข้ามาโฟลได้เพราะว่าเรามีน้ำพร้อมใช้ซึ่งสามารถถ่ายได้ตลอดเวลานะครับก็ช่วงเย็นๆเนี่ยพอออกซิเจนมันตกมันต่ำลงมาเนี่ยนะครับขนาดนั้นเรายังตีน้ำอยู่ประมาณสัก8 ชุดนะครับเราก็มองว่าทำไมออกซิเจนมันถึงตกแต่ว่าคุณภาพปริมาณสัตว์น้ำหรือสิ่งมีชีวิตมันจะใช้ออกซิเจนสูงแล้วมันมาสัมพันธ์กันกับอุณหภูมิความร้อนพอถ้าน้ำร้อนออกซิเจนมันก็จะตกมากขึ้นนะครับเราก็ต้องจัดการด้วยวิธีการขั้นแรกเลยก็เพิ่มกำลังเครื่องตีน้ำก่อนนะครับตีน้ำให้แรงขึ้นหรือเพิ่มแล้วก็ถ้ายังมีเครื่องตีน้ำที่ยังไม่ได้เปิดทำงานเราก็ต้องเปิดให้หมดทุกตัวเลยแล้วก็ผมก็ใช้ถ้าเรามาเทียบ pH ด้วย pH มันอาจจะไม่สูงเกินไปช่วงนั้นเราก็ต้องใส่ปูนขาวนะครับใช้ปูนขาวลงไปแล้วก็สักระยะหนึ่งเราก็ต้องใช้ออกซิเจนผมไปช่วยเสริมทับอีกทีให้มันให้ออกซิเจนมันขึ้นมานะครับแต่ขณะเดียวกันถ้ากุ้งมันหนาแน่นระดับ5 ตันต่อไร่เนี่ยการดันขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็ถ้าเราทำแล้วมันยังขึ้นช้าเราก็ต้องมาตัดสินใจว่าควรที่จะเชี่ยนนะครับเพราะว่ามันเต็มตันแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเต็มตันอย่างเงี้ยอยู่ไปสัก 2-3 วันเดียวมันอาจจะเกิดปัญหาได้ถ้าเราคอนโทรลไม่อยู่คือเท่ากับเราแบกของหนักเกินไปสุดท้ายเราก็ต้องวาง